และจังหวะที่ผมกำลังมองหาปลาอยู่นะครับจริงๆปลามันเข้ามาแล้วนะครับแต่ผมมองไม่เห็นอยู่ฝั่งขวามือข้างๆผมนี่ครับผมแงะไปพอดีครับเห็นพอดีกับปังเข้าให้นะครับผมโอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับปลานิลปังเรียบร้อยเลยนะครับอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบที่ครับโอ้โหตัวแรกนะครับในวันนี้นะครับไซส์ประมาณ7-8 ขีดนะครับหวานเจี๊ยบเลยครับน้ำไม่ลึกนะครับน้ำไม่ลึกนะครับแค่จุ่มๆน้ำดูนะครับยังไม่ได้ไปถึงน้ำลึกนะครับผมโอเคครับผมได้ปลากินแล้วเรียบร้อยครับฝากไว้ด้วยนะครับผม